พญากับนกเปล้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเมืองหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางผืนป่าอันอุดมมนุษย์สัตว์ป่าและนกนานาชนิดต่างดำรงชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุขเมืองนี้อยู่ใต้การปกครองของพญาเมืองผู้ทรงธรรมพระองค์เป็นที่เคารพของไพร่ฟ้าและเป็นที่ยำเกรงของเหล่าสัตว์ป่าเพราะทรงยึดมั่นในคำสาบานโบราณว่ามนุษย์จะไม่ล่าทำร้ายสัตว์หากสัตว์ไม่เบียดเบียนมนุษย์โดยเฉพาะกับพญานกเปล้าผู้เป็นเจ้าแห่งฝูงนกป่าใหญ่นกเปล้าไม่เคยลงกินข้าวในนาไม่เหยียบย่ำไร่ของชาวเมืองและไม่เคยบินเข้าเมืองโดยไร้เหตุมิตรภาพนี้ดำรงอยู่มานานนับชั่วอายุคนจนชาวเมืองเชื่อกันว่าหากยังเห็นฝูงนกเปล้าบินอยู่เหนือป่าเมืองนี้จะไม่มีวันอดอยากแต่แล้วเช้าวันหนึ่งความสงบที่ยืนยาวก็พังทลายลงเสียงร้องแหลมสูงดังขึ้นเหนือท้องนาฝูงนกเปล้าจำนวนมากบินลงมาอย่างบ้าคลั่งจิกกินข้าวอ่อนเหยียบย่ำต้นกล้าบางตัวบินต่ำจนชาวนาต้องหมอบลงกับพื้นเสียงตะโกนดังไปทั่วทุ่งเด็กเล็กร้องไห้ควายแตกตื่นวิ่งชนคันนาผู้เฒ่าผู้แก่ต่างพากันหวาดกลัวเพราะไม่เคยเห็นเรื่องเช่นนี้มาก่อนไม่เพียงเท่านั้นฝูงนกเปล้ายังบินฝ่าเข้ามาในเมืองจิกข้าวสารกระชากอาหารจากลานบ้านทำให้ตลาดแตกฮือเกิดความโกลาหลไปทั่วชาวเมืองร้องลั่นนกเปล้าเสียสติไปแล้วหรือจะเกิดลางร้ายกับเมืองเราเสียงเล่าลือแพร่กระจายรวดเร็วความหวาดกลัวแทนที่ความเชื่อใจในอดีตพญาเมืองทอดพระเนียรเหตุการณ์ทั้งหมดพระพักตร์เคร่งขรึมแต่พระองค์มิได้ทรงโกรธหากเต็มไปด้วยความหนักใจมิตรเก่าไม่เคยทรยศโดยไร้เหตุพระองค์ตรัสเบาๆพญาเมืองจึงมีรับสั่งให้ทหารจับและนำนกเปล้ามา1 ตัวโดยไม่ให้บาดเจ็บเพื่อสอบถามเหตุแห่งความวิปริตนี้ก่อนที่ความกลัวจะนำพาเมืองไปสู่การนองเลือดและนั่นเองคือก้าวแรกก่อนที่ความจริงอันเจ็บปวดจะถูกเปิดเผยยามบ่ายของวันนั้นท้องฟ้าเหนือเหมืองยังคลาคล่ำด้วยฝูงนกเปล้าที่บินวนไปมาราวกับเฝ้ารอคำตอบบางอย่างนกเปล้าตัวหนึ่งถูกนำเข้าไปในท้องพระโรงกรงไม้ไผ่ถูกวางลงอย่างแผ่วเบาทหารได้รับคำสั่งชัดเจนว่าห้ามทำอันตรายโดยเด็ดขาดพระยาเมืองเสด็จเข้าใกล้กรงส่งทอดพระเนตรดวงตานกเปล้าตัวนั้นในแววตาไม่ปรากฏความดุร้ายมีเพียงความอ่อนล้าความหวาดกลัวและความอาลัยอาวรณ์บางอย่างพระองค์ตรัสขึ้นอย่างสงบว่าเรามิได้จับเจ้ามาเพื่อทำร้ายแต่เพื่อถามความจริงเหตุใดฝูงนกเปล้าจึงผิดคำมั่นกับเมืองนี้นกเปล้าตัวนั้นเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะขยับปีกช้าๆแล้วเอ่ยตอบด้วยเสียงสั่นสะท้านว่าพวกเราไม่ได้ตั้งใจทำร้ายผู้ใดแต่ความทุกข์ได้บีบคั้นหัวใจพวกเราเกินจะทนมันเงยหน้าขึ้นเสียงสะอื้นแฝงอยู่ในถ้อยคำแล้วกล่าวต่อว่าลูกของพญานกเปล้าผู้เป็นความหวังของฝูงถูกมนุษย์จับไปใส่กรงและถูกนำไปเลี้ยงดั่งของเล่นโดยไม่ยอมส่งคืนเสียงนั้นทำให้ท้องพระโรงเงียบงันพระยาเมืองทรงนิ่งไปเพราะพระองค์ไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนใครคือมนุษย์ผู้นั้นพระองค์ตรัสถามด้วยน้ำเสียงจริงจังเป็นนายพรานจากชายป่านกเปล้าตอบเขาอ้างว่าพบลูกนกบาดเจ็บแต่กลับนำไปขังและไม่ฟังคำวิงวอนของพวกเรานกเปล้าก้มหน้าลงราวกับแบกรับความผิดทั้งหมดเอาไว้เราบินตามหาอยู่หลายวันหลายคืนแต่ไม่พบจึงจำต้องบินเข้าสู่เมืองเพื่อให้มนุษย์รับรู้ความเจ็บปวดของเราเมื่อรับรู้เรื่องราวทั้งหมดพระยาเมืองทรงถอนพระทัยยาวความเศร้าและความละอายแผ่ซ่านในพระทัยเพราะคำสาบานของบรรพชนกำลังถูกทำลายลงไม่ใช่โดยสัตว์ป่าแต่โดยมนุษย์เองพระองค์จึงมีคำสั่งให้เรียกนายพรานทุกคนในเมืองมาสอบถามไม่นานนักชายผู้หนึ่งก็ถูกนำเข้ามาใบหน้าซีดเผือดเหงื่อไหลเต็มหน้าผาก
เมื่อถูกถามถึงเรื่องลูกนกเปล้าเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยอมรับความจริงว่าข้าไม่ได้คิดร้ายลูกนกตัวนั้นข้าไม่ได้เลี้ยงไว้เองคำพูดนั้นทำให้พระยาเมืองชะงักแล้วใครเลี้ยงมันอยู่พระองค์ตรัสถามในพรานก้มหน้าลงต่ำเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยินเป็นพระธิดาลูกสาวของพระองค์ขอรับคำตอบนั้นดังสายฟ้าฟาดกลางท้องพระโรงและความจริงที่ซ่อนอยู่ในกรงกำลังจะเปลี่ยนชะตาของทุกคนภายในตำหนักไม้หลังเล็กซึ่งตั้งอยู่ใกล้ป่าและลำธารมีกรงไม้ไผ่แขวนอยู่ใต้ชายคาในกรงนั้นคือนกเปล้าตัวหนึ่งขนสีมนงามสง่ามันไม่ได้ร้องเสียงดังมีเพียงดวงตาลึกซึ้งที่จ้องมองออกไปไกลราวกับคิดถึงบางสิ่งเจ้าของกรงคือพระธิดาของเจ้าพระยาเมืองนั่นเองนางเป็นหญิงสาวผู้มีจิตใจอ่อนโยนรักสัตว์รักป่าและมักเก็บสัตว์บาดเจ็บมาเลี้ยงดูเสมอวันหนึ่งขณะเดินเล่นในป่าชายเมืองนางได้พบนายพรานผู้หนึ่งกำลังเดินทางกลับจากป่าในมือมีนกตัวหนึ่งที่ยังไม่ตายติดมาด้วยเมื่อเห็นชีวิตสัตว์นางก็เกิดความสงสารจึงขอซื้อไว้และรับมาเลี้ยงหลายวันผ่านไปลูกนกนั้นก็แข็งแรงขึ้นจากนกบาดเจ็บกลายเป็นนกที่งามสง่าฉลาดรู้ความและเชื่องต่อหญิงเพียงผู้เดียวนางไม่เคยรู้เลยว่านกตัวนี้ไม่ใช่นกธรรมดาแต่คือลูกชายของพญานกเปล้าผู้สืบทอดแห่งฝูงที่ดินแดนอันไกลโพ้นยามค่ำนางมักนั่งข้างกรงเล่าเรื่องเมืองเรื่องป่าราวกับพูดกับมนุษย์และนกเปล้าตัวนั้นก็ฟังอย่างตั้งใจดวงตาอบอุ่นเกินกว่าจะเป็นเพียงสัตว์ความผูกพันค่อยๆก่อตัวจากเมตตาเป็นความห่วงใยจากความห่วงใยกลายเป็นความรักที่ไร้ถ้อยคำบางคืนนกเปล้าจะส่งเสียงแผ่วเบาคล้ายบทเพลงโบราณเสียงนั้นทำให้นางฝันเห็นชายหนุ่มแปลกหน้าผู้มีดวงตาเดียวกับนกในกรงแต่เมื่อรุ่งเช้านางกลับเห็นเพียงนกเปล้าที่จ้องมองนางทุกเช้ากระทั่งวันนั้นมาถึงวันที่พระยาเมืองมีรับสั่งให้พระธิดาเข้าเฝ้าเมื่อยืนอยู่เบื้องหน้าพระบิดานางเห็นกรงไม้ไผ่ถูกนำมาตั้งกลางท้องพระโรงและนกเปล้าตัวหนึ่งตัวที่นางเลี้ยงไว้อยู่ในกรงนั้นหัวใจนางสั่นสะท้านน้ำตาคลอเบ้าแต่ยังไม่เข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดพระยาเมืองทอดพระเนตรพระธิดาด้วยความหนักใจแล้วตรัสด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตาแต่เด็ดขาดลูกเอ๋ยนกตัวนี้มิใช่นกธรรมดาเขาคือบุตรของพญานกเปล้าการกักขังเขาไว้ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนพระธิดานิ่งงันมือสั่นเทาหัวใจราวกับแตกเป็นเสียงนางตอบอย่างช้าๆว่าลูกไม่เคยรู้มาก่อนลูกเพียงอยากช่วยชีวิตหนึ่งเท่านั้นพระยาเมืองพยักหน้าก่อนจะตรัสช้าๆแต่ถึงเวลาแล้วที่ลูกต้องปล่อยเขากลับสู่ป่าคำสั่งนั้นมิใช่เพียงการปล่อยนกแต่คือการตัดขาดหัวใจของหญิงผู้หนึ่งและชะตากรรมกำลังจะเผยบททดสอบแห่งความรักในภายภาคหน้ายามเย็นของวันนั้นฟ้าถูกย้อมด้วยแสงสีส้มอ่อนลมจากป่าพัดเอากลิ่นใบไม้แห้งเข้ามาในเมืองราวกับธรรมชาติกำลังรับรู้ถึงการจากลาพญาเมืองเสด็จออกจากกำแพงเมืองพร้อมพระธิดาทหารและชาวเมืองจำนวนหนึ่งมุ่งหน้าไปยังทุ่งหญ้าใกล้ชายป่ากรงไม้ไผ่ถูกวางลงบนพื้นดินนกเปล้าภายในนิ่งเงียบดวงตาของมันจับจ้องเพียงหญิงสาวผู้ยืนอยู่ตรงหน้าพระธิดาคุกเข่าลงมือสั่นเทาค่อยๆปลดกลอนกรงออกในวินาทีนั้นหัวใจนางสั่นไหวความทรงจำทุกคืนวันผุดขึ้นมาราวกับสายฝนแล้วนางก็เอ่ยเสียงแผ่วไปเถิดกลับไปหาครอบครัวของเจ้า
ประตูกรงเปิดออกแต่นกเปล้ากลับไม่บินไปมันก้าวออกมาช้าๆยืนอยู่ตรงหน้าจ้องมองนางอย่างอาลัยราวกับต้องการจดจำทุกเสี้ยวลมหายใจพระธิดากลั้นน้ำตายืนมือออกไปเป็นครั้งสุดท้ายแตะนกเบาๆแล้วพูดว่าไปเถิดอย่าห่วงเราเลยแล้วนกเปล้าตัวนั้นก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพอแต่นกบินออกไปร่างของนางกลับทรุดลงราวกับหัวใจถูกดึงออกจากอกนางล้มลงกับพื้นสติดับวูบไปในอ้อมแขนของความว่างเปล่าเสียงอื้ออึงดังขึ้นรอบด้านนางสนมรีบเข้าประคองพญาเมืองทรงตกพระทัยยิ่งนกเปล้าได้ยินเสียงร้องก็บินวนกลับมาอยู่เหนือร่างนางก่อนจะร่อนลงข้างกายใช้ปีกแตะมือของนางไม่ยอมบินหนีไปไหนฝูงนกที่บินอยู่เหนือป่าส่งเสียงร้องก้องไปทั่วหุบเขาราวกับร่วมไว้ทุกข์พญาเมืองทอดพระเนตรภาพนั้นพระเนตรคลอพระองค์ตระหนักในบัดนั้นว่าความผูกพันระหว่างหญิงสาวกับนกตัวนี้มิใช่เรื่องธรรมดาแต่เพื่อรักษาคำมั่นกับพญานกเปล้าและเพื่อความสงบของบ้านเมืองพระองค์จำต้องตัดสินใจอย่างเจ็บปวดพญาเมืองมีรับสั่งให้ทหารจับนกตัวนั้นใส่กรงอีกครั้งนกไม่ขัดขืนเพียงจ้องมองร่างหญิงสาวด้วยสายตาอาลัยขณะถูกยกกรงขึ้นพญาเมืองตรัสกับนกเปล้าด้วยพระสุรเสียงหนักแน่นแต่แฝงเมตตาเราจะเป็นผู้พาเจ้าไปส่งยังหุบเขาอันไกลโพ้นด้วยตัวเราเองและคำรับสั่งนั้นเองคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีใครคาดคิดการผจญภัยที่ต้องแลกด้วยชีวิตและบทพิสูจน์ของความดีและความซื่อสัตย์รุ่งอรุณวันใหม่หมอกหนาทึบปกคลุมเมืองราวกับฟ้าดินร่วมส่งพญาเมืองออกเดินทางหน้าประตูเมืองพญาทรงม้าเบื้องหลังคือทหารกล้าและม้าศึกจำนวนหนึ่งสัมภาระถูกจัดเตรียมอย่างรัดกุมเสบียงพอสำหรับหลายเดือนตรงกลางขบวนคือกรงไม้ไผ่ภายในมีนกลูกชายพญานกเปล้านั่งนิ่งสายตาจับจ้องไปทางเมืองที่มีหญิงผู้หนึ่งนอนหมดสติอยู่ในตำหนักพญาเมืองทอดพระเนตรเมืองเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะตรัสเบาๆว่าเราขอสาบานจะพาเจ้ากลับคืนสู่อ้อมอกของบิดาแม้ต้องแลกด้วยชีวิตของเราเองขบวนออกเดินทางผ่านทุ่งนาป่าโปร่งเข้าสู่ป่าลึกที่มนุษย์ไม่คุ้นเคยวันแรกทุกอย่างยังราบรื่นแต่เมื่อเข้าสู่ป่าดงดิบเส้นทางเริ่มเลือนหายต้นไม้สูงตระหง่านบดบังแสงตะวันความชื้นกัดกินร่างกายไม่นานทหารเริ่มป่วยบางคนถูกไข้ป่าฆ่าชีวิตบางคนถูกสัตว์ร้ายลากหายไปกลางคืนพญาเมืองทรงช่วยเหลือทุกคนไม่ทอดทิ้งผู้ใดไว้เบื้องหลังแม้ต้องชะลอการเดินทางนกเปล้าในกรงเฝ้ามองทุกอย่างเงียบๆบางคืนมันส่งเสียงแผ่วราวกับสวดภาวนาให้มนุษย์เหล่านี้ยิ่งเดินลึกป่ายิ่งดุร้ายแม่น้ำเชี่ยวกรากหน้าผาสูงชันหลายครั้งต้องทิ้งม้าไว้เพราะเดินต่อไม่ไหววันเดือนผ่านไปเสบียงร่อยหรอศพทหารถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ทีละคนแต่พญาเมืองไม่เคยคิดหันกลับแม้รู้ดีว่าเส้นทางนี้อาจไม่มีวันหวนคืนจนในคืนหนึ่งใต้แสงจันทร์สีมนนกเปล้าพูดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงนกธรรมดาหากเป็นเสียงมนุษย์อย่างชัดเจนท่านไม่จำเป็นต้องทำถึงเพียงนี้หากท่านกลับข้าจะบินต่อไปเองพญาเมืองทรงสะดุ้งแต่กลับไม่ตกใจพระองค์เพียงยิ้มอย่างอ่อนล้าแล้วตรัสว่าคำสัตย์ของกษัตริย์ไม่อาจคืนคำและความผิดนี้เกิดจากมนุษย์นกเปล้านิ่งไปดวงตาเต็มไปด้วยความเคารพการเดินทางยังดำเนินต่อโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าจุดสิ้นสุดนั้นจะเป็นความรอดหรือความตายการเวลาผ่านไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีฤดูกาลเปลี่ยนเวียนแต่เส้นทางกลับยิ่งโหดร้ายขบวนเดินทางเหลือทหารเพียงหยิบมือหลายคนผอมโซ
ไร้เรี่ยวแรงม้าศึกทิ้งจนหมดเหลือเพียงพญาเมืองที่ยังยืนหยัดคืนหนึ่งฝนตกหนักฟ้าร้องกึกก้องดินโคลนถล่มลงมาจากหน้าผาฆ่าชีวิตทหารชุดสุดท้ายไปต่อหน้าพญาเมืองเช้าวันถัดมาเหลือเพียงพญาเมืองและลูกชายพญานกเปล้าและความเงียบปกคลุมป่าเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นพญาเมืองทรงฝังศพทหารด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองพระพักตร์อิดโรยร่างกายสู้ผอมแต่พระเนตรยังมั่นคงเขากล่าวอำลาว่าพวกเจ้าหลับเถิดเราจะทำให้คำสัตย์ของพวกเราสำเร็จจากนั้นพระองค์ทรงแบกกรงไม้ไผ่ด้วยพระองค์เองไม่มีม้าไม่มีทหารมีเพียงคำสาบานและคำสัตย์เท่านั้นหลายวันต่อมาพระองค์ล้มลงด้วยพิษไข้ป่านกเปล้าในกรงส่งเสียงร้องไม่ขาดใช้ปีกกระแทกกรงจนเลือดซึมในยามเพ้อพญาเมืองพึมพำชื่อพระธิดาขอเพียงให้นางปลอดภัยนกเปล้าฟังทุกคำหัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกผิดหากไม่เพราะข้าท่านคงไม่ต้องมาทรมานถึงเพียงนี้คืนนั้นนกเปล้ากัดซี่ไม้ไผ่จนขาดหนีออกจากกรงได้สำเร็จมันไม่บินหนีแต่กลับเอาใบไม้สมุนไพรมาวางข้างพระวรกายใช้ปีกโบกไล่ยุงเฝ้าดูแลพญาเมืองตลอดคืนวันต่อมาไข้จึงทุเลาพญาเมืองลืมพระเนตรเห็นนกเปล้ายืนอยู่ข้างกายโดยไม่หนีไปไหนพระองค์ถามเสียงแผ่วเหตุใดเจ้าถึงไม่กลับไปนกเปล้าตอบด้วยดวงตาแน่วแน่เพราะความดีต้องตอบแทนด้วยชีวิตและในห้วงเวลานั้นเองเส้นทางสุดท้ายก็เริ่มปรากฏอยู่เบื้องหน้าหลังจากรอดพ้นจากไข้ป่าพญาเมืองและนกเปล้าเดินทางต่อคราวนี้มิใช่ด้วยกรงหรือโซ่ตรวนหากเป็นการเดินเคียงกันด้วยความเข้าใจที่ไม่ต้องเอ่ยคำหลายวันต่อมาป่าทึบเริ่มบางลงเสียงลมเปลี่ยนทิศภูเขาสูงตระหง่านปรากฏอยู่เบื้องหน้าเบื้องล่างคือหุบเขาอันไกลโพ้นปกคลุมด้วยหมอกสีเงินเสียงปีกนับร้อยดังแว่วมาจากฟากฟ้านกเปล้าหยุดบินดวงตาสั่นไหวน้ำตาคลอที่นี่แหละบ้านของข้าไม่นานฝูงนกเปล้านับพันก็บินวนลงมาปีกกระเพื่อมดังสายฝนและในหมู่ฝูงนั้นมีนกตัวหนึ่งสง่างามใหญ่โตขนสีเข้มดุจเงาภูผาเขาคือพญานกเปล้ามันบินลงมาจับตรงหน้าจ้องมองมนุษย์ผู้ยืนเดียวดายร่างสู้ผอมแต่แววตายังมั่นคงลูกชายพญานกเปล้าบินออกไปก้มศีรษะต่ำก่อนจะหันกลับมามองพญาเมืองทั้งกล่าวว่าข้าเป็นหนี้ชีวิตท่านหากท่านร้องขอสิ่งใดข้าพร้อมตอบแทนพญาเมืองยิ้มที่อ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความสงบแล้วตอบเสียงแผ่วว่าเราไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากคำขอโทษต่อมิตรเก่าที่มนุษย์ทำผิดพญานกเปล้าหลับตาลงเสียงฝูงนกเงียบสงัดและพูดออกมาว่ามนุษย์ผู้นี้รักษาคำสัตย์ด้วยชีวิตนับแต่นี้เมืองของเจ้าจะพ้นภัยแต่แล้วพญาเมืองทรงทรุดลงร่างกายที่ฝืนทนมานานถึงขีดสุดลูกชายพญานกเปล้าร้องเสียงหลงพยายามโบยบินเรียกฝูงพญานกเปล้าจึงตัดสินใจในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนมันสยายปีกทรงขนหนึ่งเส้นวางลงบนอกพญาเมืองชีวิตหนึ่งตอบแทนด้วยชีวิตหนึ่งแสงสว่างแผ่ซ่านลมพายุหมุนวนในหุบเขาวิญญาณแห่งป่าร่วมเป็นพยานพญาเมืองลืมพระเนตรอีกครั้งลมหายใจกลับคืนแต่ดวงตานั้นเปลี่ยนไปเต็มไปด้วยแสงแห่งความเข้าใจโลกทั้งปวงเมื่อแสงแห่งพญานกเปล้าจางหายสายลมในหุบเขากลับสงบนิ่งฝูงนกเปล้าบินวนเหนือศีรษะดังบทสวดอำลาพญาเมืองทรงคุกเข่าลงถวายบังคมพญานกเปล้าด้วยหัวใจเปี่ยมศรัทธาพญานกเปล้ากล่าวขึ้นด้วยเสียงดังกังวานราวสายลมป่าเจ้าคือมนุษย์ผู้รักษาคำสัตย์ยิ่งกว่าชีวิตนับแต่นี้ทางที่เจ้ากลับจะไม่หลง
น้ำจะไม่ขาดและไผ่จะไม่กล้ำกลายสิ้นคำเส้นทางในป่าที่เคยวกวนกลับเปิดออกเองหมอกแยกต้นไม้เอ็นหลบราวกับผืนป่ากำลังส่งกษัตริย์ผู้ทรงธรรมกลับบ้านลูกชายพญานกเปล้าก้มศีรษะลงลึกนี่ชีวิตของข้าจะไม่สิ้นเพียงวันนี้จากนั้นพญาเมืองจึงออกเดินทางกลับเพียงลำพังแต่ไม่โดดเดี่ยวตลอดเส้นทางพระองค์พบแหล่งน้ำใสผลไม้ป่าหล่นลงตรงหน้าสัตว์ร้ายไม่เข้าทำร้ายแม้ยามราตรีก็มีนกเปล้าบินนำทางอยู่ไกลๆหลายเดือนผ่านไปกำแพงเมืองก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าชาวเมืองแตกตื่นเมื่อเห็นพญาเมืองกลับมาทั้งที่ข่าวลือบอกว่าขบวนสิ้นสูญไปแล้วเมืองกลับคืนสู่ความสงบฝูงนกเปล้าก็ไม่ทำลายข้าวอีกต่อไปทุ่งนาอุดมฝนตกต้องตามฤดูและผู้คนต่างกล่าวกันว่านี่คือผลของความดีที่ไม่สูญเปล่าแต่ยังมีหัวใจหนึ่งที่ยังไม่ฟื้นพระธิดายังคงหลับไหลดังดอกไม้ที่รอแสงอาทิตย์เช้าวันหนึ่งชาวเมืองได้ยินเสียงขบวนตีคล้องแต่ไม่เห็นผู้ตีกลับเห็นฝูงนกบินเหนือเมืองอีกครั้งแต่ไม่บินลงมากินข้าวในนาเหมือนคราวก่อนเสียงขบวนตีคล้องไปหยุดที่ท้องพระโรงไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นมีแต่พญาเมืองเท่านั้นที่รับรู้ได้นั่นคือการกลับมาของพญานกเปล้าไม่นานร่างค่อยๆปรากฏแต่คราวนี้มิใช่ร่างนกแต่เป็นร่างมนุษย์ในขบวนขันหมากพญานกเปล้าและชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งก้มหัวทำความเคารพต่อพญาเมืองแล้วพญานกเปล้าก็กล่าวขึ้นว่าพวกเรามาคราวนี้มิได้มาทวงคำสาบานหรือคำสัตย์ใดๆแต่หากมาเพื่อสู่ขอพระธิดาตามเสียงที่หัวใจเรียกหาแล้วพญาเมืองก็อนุญาตให้ลูกชายพญานกเปล้าเข้าพบพระธิดาที่ยังหลับไหลราวกับไร้วิญญาณชายหนุ่มก้าวเข้าไปในตำหนักของพระธิดานั่งข้างแท่นบรรทมมองใบหน้าหญิงสาวที่หลับไหลมาเนิ่นนานแล้วก็กล่าวเสียงแผ่วว่าถึงเวลาตื่นแล้วผู้เป็นหัวใจของข้าเขาวางขนนกสีเงินลงบนหน้าผากนางแสงอ่อนเรืองรองอบอุ่นดุจแสงอรุณก็ค่อยๆปรากฏพระธิดาค่อยๆลืมตาขึ้นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวนางกล่าวเบาๆว่าท่านคือใครชายหนุ่มยิ้มเดียวกับดวงตาที่นางเคยเห็นในกรงไม้ไผ่แล้วชายหนุ่มก็ตอบนางว่าข้าคือผู้ที่เจ้าปล่อยและคือผู้ที่หัวใจเจ้าไม่เคยลืมเมื่อข่าวพระธิดาฟื้นตัวดังไปทั่วพญาเมืองทรงนิ่งงันก่อนจะหลั่งน้ำตาแห่งความปีติลูกชายพญานกเปล้าแปลงกายเป็นมนุษย์ด้วยพรแห่งความดีมิใช่ด้วยเล่ห์กลหรือมนต์ดำเขาขอพระธิดาแต่งงานไม่ใช่ในฐานะผู้มีฤทธิ์แต่ในฐานะผู้เป็นหนี้ชีวิตและหนี้หัวใจพญาเมืองทรงยอมรับด้วยหัวใจที่อิ่มเอมแล้วพิธีอภิเษกก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายมนุษย์และนกเปล้าอยู่ร่วมเป็นสักขีพยานนับแต่นั้นชาวเมืองอยู่เย็นเป็นสุขยิ่งกว่าเดิมไม่มีผู้ใดกล้าทำลายสัตว์ป่าและสัตว์ป่าก็ไม่เบียดเบียนมนุษย์ชาวบ้านจึงเล่าขานตำนานนี้ต่อๆกันมาเพื่อเตือนใจลูกหลานว่าความซื่อสัตย์นำมาซึ่งพรความเสียสละนำมาซึ่งความรักและความดีไม่เคยสูญเปล่า